เรามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นแต่เราก็ทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆตามรายงานของสถาบันนโยบายเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาผลผลิตสุทธิในสหรัฐอเมริกาเติบโตขึ้นถึง 59.7% ในระหว่างปี 2522 ถึงปี 2562 แต่อย่างไรก็ตามอายุเกษียณก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันหลายๆคนก็สนับสนุนการเพิ่มขึ้นของอายุเกษียณโดยเชื่อว่าอายุเกษียณเต็มรูปแบบควรเพิ่มเป็น 70 ปีซึ่งถ้าคุณรักงานของคุณและสุขภาพของคุณยังดีเหมือนตอนอายุ 25 ปีมันก็คงไม่เป็นไรแต่ความเป็นจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะประมาณ 50% ของคนในสหรัฐอเมริกาเกลียดงานที่ทำซึ่งถ้ามองกลับมาที่ประเทศไทยผมเชื่อว่าสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่คนกลุ่มหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่มากที่ไม่ชอบงานที่ทำจนถึงขนาดต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลซึ่งนั่นเป็นกลไกการรับมือของพวกเขาคือการบำบัดด้วยยาและแน่นอนว่ามันสามารถช่วยได้ในกรณีบางกรณีเท่านั้นแต่จะดีกว่าไหมที่จะกำจัดสาเหตุของความเครียดความวิตกกังวลและปัญหาสุขภาพอื่นๆออกไปด้วยเพราะเมื่อคุณยังเด็กคุณจะสามารถรับมือกับอะไรได้มากแต่เมื่อคุณอายุถึงจุดหนึ่งสำหรับส่วนใหญ่คือประมาณ40 ปีร่างกายของคุณไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนไปเท่านั้นแต่คุณก็ไม่อาจทนกับเรื่องไร้สาระได้อีกต่อไปและนี่คือเหตุผลที่ดีในการนำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของคุณในพอดแคสต์นี้ผมจะแบ่งปันเหตุผลสำคัญ6ข้อว่าทำไมคุณไม่ควรทำงานประจำที่คุณไม่ชอบโดยเฉพาะหากคุณอายุเกิน40 ปีและพอดแคสต์นี้จะบอกว่าคุณควรทำอะไรแทนได้บ้างสวัสดีครับมาพบกับผมนิววิรชัยกันอีกครั้งนะครับกับหัวข้อในวันนี้คือว่าถ้าคุณอายุ40 ปีแล้วทำไมคุณถึงไม่ควรทำงานประจำแล้วนะครับเรามาดูเหตุผลข้อแรกกันนะครับข้อ1คือการไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเมื่อคุณทำงานประจำเวลาของคุณจะเป็นของนายจ้างไม่ใช่ของคุณเองงานประจำโดยส่วนใหญ่มักจะไม่มีความยืดหยุ่นด้านเวลาถึงแม้ว่าบางงานจะเปิดโอกาสให้คุณสามารถทำงานได้จากที่บ้านก็ตามและบางบริษัทยังบังคับทางอ้อมหรือใช้คำเรียกว่าขอความร่วมมือให้คุณทำงานล่วงเวลาเพิ่มเติมอีกด้วยเมื่อคุณยังเด็กคุณอาจทุ่มเทเวลาให้กับงานได้มากกว่าแต่เมื่อคุณอายุมากขึ้นคุณมักต้องการใช้เวลากับคนที่คุณรักมากขึ้นและงานประจำจะไม่มีวันอนุญาตให้คุณมีความยืดหยุ่นแบบนั้นได้ 2. อายุนิยมและการเลือกปฏิบัติทางเพศในที่ทำงานอายุนิยมเป็นปัญหาร้ายแรงในบางบริษัทผู้ที่มีอายุมากกว่า 40 ปีอาจเผชิญกับการเลือกปฏิบัติในการจ้างงานไม่ว่าจะเป็นปัญหาการปรับตำแหน่งและความมั่นคงในการทำงานคนหนุ่มสาวจำนวนมากเต็มใจที่จะทำงานหนักขึ้นเป็นเวลานานกว่าโดยได้เงินน้อยกว่าแล้วคุณคิดว่านายจ้างของคุณจะชอบใครมากกว่าครับการเลือกปฏิบัตินี้ส่วนใหญ่ส่งผลกระทบต่อคนทำงานเพศหญิงมากกว่าเพราะในมุมหนึ่งผู้ชายวัย 40 ปีถือว่าโตเต็มที่แล้วแต่ผู้หญิงถือว่าเริ่มดูสูงวัยแล้วและนี่เป็นเพียงความจริงของระบบนี้การเลือกปฏิบัตินี้ยังสะท้อนให้เห็นอีกแง่หนึ่งโดยอัตราส่วนหัวหน้าชายต่อหญิงจนถึงเดือนกันยาปี 2566 ของบริษัทอเมริกันที่มีรายได้สูงสุด 500 แห่งบริษัทเหล่านั้นมีผู้นำที่เป็นผู้หญิงเพียง 8.8% เท่านั้นข้อที่ 3 นะครับคือภาวะหมดไฟในการทำงานเราทุกคนได้ยินเกี่ยวกับภาวะหมดไฟในการทำงานภาวะหมดไฟเป็นภาวะที่มีลักษณะของความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ร่างกายและจิตใจอันเนื่องมาจากความเครียดและการทำงานหนักมาอย่างต่อเนื่องเนื่องจากความหนักหน่วงของงานประจำโดยส่วนใหญ่คนอายุมากกว่า 40 ปีจึงเสี่ยงต่อภาวะหมดไฟได้มากกว่าตามการศึกษาบางชิ้นพบว่ามีเพียง 7% ของวิชาชีพที่ได้รับผลกระทบจากภาวะหมดไฟในทางลบแต่ก็มีการศึกษาอื่นๆที่พบว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงถึง 50% ในหมู่แพทย์ประจำบ้านและสูงถึง 85% ในหมู่วิชาชีพทางการเงินภาวะหมดไฟเกี่ยวข้องกับผลเสียต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจหลายประการรวมถึงโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจความดันโลหิตสูงปัญหาการนอนหลับภาวะซึมเศร้าความวิตกกังวลและรวมถึงการใช้แอลกอฮอล์และยาต่างๆเพิ่มขึ้นมาต่อกันที่ข้อที่ 4 นะครับคือการมีโอกาสในอาชีพที่จำกัดคนอายุมากกว่า 40 ปีมักไม่ถูกมองว่าเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานในทางหนึ่งพวกเขาส่วนใหญ่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆและในทางกลับกันก็ไม่มีใครให้โอกาสพวกเขาเลยเช่นกันพวกเขาได้ถูกจำกัดหรือถูกตราหน้าว่าไม่มีความยืดหยุ่นในตลาดแรงงานและหากคุณอายุมากกว่า 40 ปีคุณจะมีโอกาสน้อยลงมากนั่นอาจส่งผลให้ต้องเลือกเฉพาะงานที่ระดับต่ำกว่าเดิมหรือมีค่าจ้างที่ลดลงและบริษัทต่างๆจะไม่ลงทุนการฝึกอบรมของคุณและมอบโอกาสต่างๆให้คุณแล้วเนื่องจากพวกเขาชอบคนหนุ่มสาวที่มีความกระตือรือร้น
ไฟแรงและมีค่าจ้างที่ถูกกว่าข้อที่5คือการเดินทางนะครับการเดินทางไปทำงานสำหรับหลายๆคนอาจจะกินเวลานานมีความเครียดสูงและยังมีค่าใช้จ่ายที่แพงมากขึ้นเรื่อยๆหลายๆคนอาจจะใช้เวลามากถึง 3-4 ชั่วโมงต่อวันโดยขึ้นอยู่กับสภาพจราจรสภาพอากาศในวันนั้นหรือการเกิดอุบัติเหตุระหว่างเส้นทางและค่าใช้จ่ายก็สูงมากเช่นกันและแน่นอนว่านายจ้างมักไม่นับเวลาการเดินทางของคุณแต่หากคุณต้องเดินทางไปทำงานทุกวันนี่คือเวลาของคุณและคุณจะไม่สามารถเอาเวลาเหล่านั้นคืนกลับมาได้และสุดท้ายนะครับเหตุผลที่6ก็คือปัญหาด้านสุขภาพเมื่อคนเราอายุมากขึ้นเราอาจจะประสบปัญหาสุขภาพที่ทำให้การทำงานประจำยากลำบากขึ้นโดยไม่รู้ตัวเช่นปัญหาด้านสุขภาพบางคนอาจจะมีการปวดเรื้อรังเช่นปวดหลังโรคข้ออักเสบและปัญหาจากการเคลื่อนไหวเพราะสภาพแวดล้อมในการทำงานเร่งให้เกิดโรคเหล่านี้ซึ่งมักจะเกิดจากการนั่งนานๆยืนนานๆและเคลื่อนไหวในรูปแบบเดิมๆซ้ำๆหรือรวมถึงปัญหาสุขภาพจิตคนอายุมากกว่า40ปีมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาสุขภาพจิตเช่นภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลปัจจัยหลักของความเครียดทางจิตและการทำงานได้แก่ชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานและความเครียดในการทำงานคราวนี้เรามาดูแนวทางการแก้ไขทั้ง6ประเด็นข้างต้นนะครับคือคุณควรเริ่มฝึกเป็นผู้ประกอบการออนไลน์ด้วยข้อดีต่างๆดังนี้ 1. มีความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้นทั้งในด้านเวลาและสถานที่ 2. สามารถควบคุมอาชีพและรายได้ของคุณได้มากขึ้นโดยไม่ต้องคำนึงถึงอายุและเพศ 3. มอบโอกาสให้คุณทำงานในแบบของคุณเองและหยุดพักเมื่อคุณต้องการ 4. เปิดโอกาสให้คุณเรียนรู้ทักษะใหม่ๆและรับมือกับความท้าทายใหม่ๆไม่จำเจ 5. ช่วยลดความจำเป็นในการเดินทางไปทำงานประจำวันและสุดท้ายนะครับ 6. สามารถดูแลสุขภาพของคุณได้มากขึ้นและช่วยป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพมากมายที่เกิดขึ้นจากในที่ทำงานการเริ่มสร้างรายได้ออนไลน์หรือการเป็นผู้ประกอบการออนไลน์หากคุณอายุมากกว่า40ปีคุณอาจจะกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิตเช่นการเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์อาจจะดูเป็นความคิดที่ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมากับอินเทอร์เน็ตเลยตั้งแต่เกิดแต่สิ่งที่คุณคิดว่าคุณขาดในความรู้ด้านโซเชียลมีเดียและความรู้ด้านเทคนิคต่างๆคุณสามารถทดแทนด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญต่างๆของคุณและคุณสามารถเรียนรู้เทคนิคใดๆเพิ่มเติมได้ไม่ยากแต่หากคุณรู้สึกสบายใจกับงานประจำในปัจจุบันของคุณอย่ารอจนกว่าคุณจะกลายเป็นคนล้าสมัยความมั่นคงในงานเป็นเพียงภาพลวงตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเศรษฐกิจยุคใหม่ในปัจจุบันนี้และการมีรายได้เพียงช่องทางเดียวนั้นเป็นกลยุทธ์ทางการเงินที่เสี่ยงที่สุดคุณเริ่มมองหาวิธีแก้ปัญหาอื่นๆและเริ่มสร้างรายได้เพิ่มเติมในขณะที่คุณยังมีงานประจำอยู่นั่นคือวิธีเริ่มต้นของหลายๆคนการสร้างรายได้ออนไลน์ไม่ใช่แผนการรวยทางลัดอย่างรวดเร็วมันต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างสม่ำเสมอแต่ถึงแม้จะต้องใช้เวลา1ปีหรือมากกว่าในการทดแทนรายได้ของคุณแต่แน่นอนว่ามันจะคุ้มค่าอย่างแน่นอนสิ่งดีๆของการสร้างรายได้ออนไลน์คือคุณสามารถสร้างรายได้ได้หลากหลายวิธีและคุณสามารถเรียนรู้สิ่งใดก็ได้ฟรีบนอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นบน Facebook, TikTok หรือที่เราเจอกันในวันนี้คือบน YouTube หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นไอเดียดีๆสำหรับทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อายุ40หรือมากกว่าในการสร้างช่องทางใหม่ๆสำหรับการสร้างรายได้นอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่นะครับหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ได้ในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ที่ช่องนิววีระชัยหรือหากเพื่อนๆต้องการติชมใดๆหรือต้องการให้เราทำคอนเทนต์ใดๆเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ